ในปี 2011 ณ ชายฝั่งตอนเหนือของประเทศเปรูนักโบราณคดีหนุ่มกาเบรียล ปริเอโตได้เริ่มต้นค้นพบโครงกระดูกโดยบังเอิญถึง 137 โครงแต่ที่น่าตกใจคือทั้งหมดนั้นเป็นโครงกระดูกของเด็กถัดมาก็ยังพบโครงกระดูกของสัตว์ในตระกูลอูฐหรือกระจงอีก 206 ตัวซึ่งถูกฝังในเวลาไล่เลี่ยกันคือกว่า 600 ปีและเมื่อยิ่งขุดค้นก็ยิ่งพบว่านี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมบูชายัญและจำนวนตัวเลขนั้นเพิ่มไปจนอาจถึง 1,000 ชีวิตนี่ไม่ใช่เพียงการบูชายัญเด็กครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเท่านั้นแต่ยังเปิดเผยอีกด้านหนึ่งของอาณาจักรจิมูอารยธรรมอันรุ่งเรืองแห่งทวีปอเมริกาใต้ที่ซ่อนความลับอันมืดมนไว้ติดตามเรื่องราวของการค้นพบที่จะเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอดีตของเปรูในอาณาจักรจิมูและการบูชายัญเด็กที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกกันครับ1. การค้นพบที่สร้างความตกตะลึงย้อนกลับไปเมื่อ15 ปีก่อนหน้านี้บริเวณชานเมืองฮวนชากิโตเมืองใหญ่อันดับ3ของเปรูระหว่างการก่อสร้างคนงานได้พบกระดูกและกะโหลกศีรษะโผล่ขึ้นมาจากพื้นทรายผู้อยู่อาศัยในท้องถิ่นจึงแจ้งให้กราเบรียล ปริเอโตนักโบราณคดีหนุ่มที่กำลังจบวิทยานิพนธ์ทราบเขาไม่เคยคิดมาก่อนครับว่าพื้นที่ซึ่งเคยเดินผ่านนับร้อยครั้งและถูกใช้เป็นที่ทิ้งขยะนั้นจะกลายเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์เมื่อทีมขุดค้นขยายการสำรวจพวกเขาพบว่ากำลังเผชิญหน้ากับการฝังศพหมู่ซึ่งประกอบไปด้วยร่างของเด็ก137 คนผู้ใหญ่3 คนและกระจงอีกกว่า200 ตัวนี่คือการค้นพบที่ทำลายสถิติและกลายเป็นแหล่งฝังศพเด็กที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบมาแต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นการค้นพบแหล่งโบราณคดีเพิ่มเติมที่ปัมปาราครุสและเอลโปโยทำให้ตัวเลขนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจนักโบราณคดีประเมินว่าจำนวนเด็กที่ถูกสังเวยในพื้นที่ชายฝั่งใกล้เมืองจานจานอาจมากถึง 1,000 คนซึ่งนับเป็นการบูชายัญเด็กที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก 2. จิมูและเมืองจานจานอาณาจักรแห่งนวัตกรรมในช่วงศตวรรษที่ 10-15 ก่อนการมาถึงของชาวอินคาชายฝั่งทางตอนเหนือของเปรูเป็นที่ตั้งของอาณาจักรที่ทรงอำนาจแต่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักนั่นคืออาณาจักรจิมูดินแดนของพวกเขานั้นครอบคลุมตั้งแต่ชายแดนเอกวาดอร์ทางเหนือไปจนถึงชานเมืองลิมาทางใต้ตามตำนานเล่าว่าเรื่องราวของพวกเขาเริ่มต้นด้วยการมาถึงทางทะเลของเจ้าผู้ปกครองทางเหนือที่ชื่อไทคานาโมผู้นำทัพมาครอบครองดินแดนและสถาปนาเมืองจานจานขึ้นเป็นเมืองหลวงเมืองจานจานคือสิ่งมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรมดินแห่งใหญ่ที่สุดในอเมริกาใต้มีพื้นที่ประมาณ20 ตารางกิโลเมตรและได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกเซกุนโด วัสเกสนักโบราณคดีท้องถิ่นเชื่อว่าจานจานน่าจะเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเทือกเขาแอนดีสตอนกลางในศตวรรษที่ 15ซึ่งสถานที่นี้เทียบได้หรืออาจจะหรูหรายิ่งกว่าคุสโกหรือเตโนสติสลันในเม็กซิโกด้วยโดยนักวิชาการประเมินว่ามีประชากรอาศัยอยู่ราว 50,000 ถึง 60,000 คนทำให้เป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในภูมิภาคความรุ่งเรืองของจานจานสะท้อนให้เห็นผ่านศิลปะและหัตถกรรมชั้นสูงที่พัฒนาขึ้นในเมืองโจแอน พริวสบีผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะจิมูจากพิพิธภัณฑ์เมโทรโพลิแทนในนิวยอร์กกล่าวว่าเมืองจานจานเป็นเหมือนแมนฮัตตันหรือนิวยอร์กในยุคนั้นด้วยการที่มีศิลปินที่ยอดเยี่ยมอยู่มากนักวิชาการเชื่อว่าประชากรราว1 ใน 3หรือประมาณ 12,000 คนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการผลิตงานศิลปะโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานโลหะโดยช่างโลหะบนชายฝั่งตอนเหนือของเปรูอยู่ในกลุ่มช่างโลหะที่ยอดเยี่ยมที่สุดจากโลกโบราณอีกหนึ่งความสำเร็จที่น่าทึ่งของอาณาจักรจิมูคือระบบชลประทานอันซับซ้อนที่ช่วยให้พวกเขาพิชิตทะเลทรายได้อารี คารามานิกานักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยแวนเดอร์บิลต์อธิบายว่าชาวจิมูใช้เทคโนโลยีที่หลากหลายเพื่อนำน้ำและดึงน้ำจากแม่น้ำมอร์เชตั้งแต่ต้นน้ำและนำกระแสน้ำนั้นไปยังพื้นที่เกษตรกรรมที่เตรียมไว้ด้วยระบบคูคลองอันซับซ้อนซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่และเส้นเลือดฝอยพวกเขาสามารถเปลี่ยนทะเลทรายให้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่อุดมสมบูรณ์ได้ 3. การสืบสวนทางนิติวิทยาศาสตร์การวิเคราะห์กระดูกนั้นเผยให้เห็นข้อมูลสำคัญหลายประการแรกเด็กเหล่านี้ถูกคัดเลือกมาอย่างพิเศษอายุตั้งแต่ 5-13 ปีและส่วนใหญ่มีสุขภาพดีมีฟันผุน้อยมากซึ่งตัดความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะเสียชีวิตจากโรคระบาด
นอกจากนี้รูปร่างของกะโหลกศีรษะยังบ่งบอกถิ่นกำเนิดที่หลากหลายของเด็กเหล่านี้จอห์นเวราโนนักมนุษยวิทยานิติเวชจากสหรัฐอเมริกาวิเคราะห์ว่าชาวจิมูเหมือนกับสังคมพื้นเมืองอเมริกันอื่นๆพวกเขาใช้แผ่นกระดานรองเปลกดศีรษะเด็กทารกลงและใช้ผ้ารัดในรูปตัวทีการกระทำนี้น่าจะทำให้กะโหลกศีรษะส่วนหลังแบนราบแต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือมีเพียง 8% ของกะโหลกทั้งหมดที่แสดงลักษณะนี้ส่วนใหญ่ 85% มีการเจริญเติบโตตามธรรมชาติซึ่งบ่งชี้ว่าเด็กเหล่านี้อาจถูกนำมาจากที่อื่นไม่ได้มาจากบริเวณจานนอกจากนี้ยังพบกะโหลกอีก 8 ชิ้นที่มีรูปร่างแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงยาวรีมากและมีรอยบุ๋มตรงกลางซึ่งเวราโนระบุว่าเป็นลักษณะที่พบได้เฉพาะในเขตภูเขาเท่านั้นหลักฐานสำคัญอีกประการหนึ่งคือรอยตัดที่พบบนกระดูกหน้าอกที่ค่อนข้างชัดเจนและสม่ำเสมอมีรอยบาดแผลตรงกระดูกอกดูเหมือนว่าพวกเขาใช้มีดโลหะซึ่งน่าจะเป็นใบมีดบรอนซ์ที่เราเรียกว่ามีดทูมิลักษณะคล้ายพระจันทร์เสี้ยวแสดงให้เห็นว่าเด็กเหล่านี้ถูกฆ่าด้วยวิธีที่เป็นระบบและคล้ายกันการผ่าหน้าอกแยกกระดูกและตัดหรือดึงหัวใจออกเพื่อถวายเป็นเครื่องบูชาพิเศษ 4. พิธีกรรมแห่งความตายจากหลักฐานทั้งหมดที่รวบรวมได้นักวรรณคดีสามารถสร้างภาพจำลองของพิธีกรรมอันน่าสะพรึงกลัวได้นี่เป็นพิธีกรรมที่มีการจัดระเบียบอย่างสูงโดยสังคมระดับรัฐซึ่งมีอำนาจในการนำเด็กมาและสังเวยพวกเขาแต่สำหรับชาวจิมูแล้วมันอาจจะมีความหมายมากการจัดวางศพมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งเด็กทุกคนถูกจัดให้หันหน้าไปทางทะเลในขณะที่กระดูกสัตว์ถูกหันไปในทิศทางตรงกันข้ามราวกับว่าเด็กกำลังมุ่งหน้าสู่การเดินทางทางทะเลไปยังโลกหลังความตายโดยมีสัตว์เหล่านี้เป็นผู้นำทางตามความเชื่อในวัฒนธรรมแอนดิสวิธีการสังหารเด็กเหล่านี้ก็ถูกออกแบบมาอย่างมีความหมายดำเนินการโดยนักบวชหรือเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดีในการขุดค้นที่ปัมปาลาครุสทีมงานได้ค้นพบมีดโลหะที่ใช้ในพิธีกรรมซึ่งมีลักษณะที่ไม่ปกติเหมือนมีดจิมูทั่วไปมีดนี้มีรูปทรงกลมซึ่งทำหน้าที่เป็นกระดิ่งด้วยและเสียงนี้อาจจะเป็นเสียงสุดท้ายที่เด็กเหล่านี้จะได้ยินก่อนตาย 5. กระจงผู้นำทางบทบาทของสัตว์ในพิธีกรรมในการบูชายันที่ฮวนชากิโตสัตว์ตระกูลอูฐหรือกระจงมีบทบาทสำคัญไม่น้อยไปกว่าเด็กนิโคลัสโกเพิร์สนักวรรณคดีและนักวิจัยผู้เชี่ยวชาญด้านกระจงในประวัติศาสตร์ของประเทศแอนดิสอธิบายว่ากระจงและอัลปาก้าเป็นสัตว์ที่สำคัญมากในแอนดิสโดยในยุคก่อนประวัติศาสตร์มีขบวนคาราวานกระจงหลายร้อยและอาจถึงหลายพันตัวที่ขนส่งสินค้าระยะทางไกลและผ่านเขตที่มีระบบนิเวศแตกต่างกันในอาณาจักรจิมูกระจงมีจำนวนมากกว่ามนุษย์นับเป็นล้านตัวพวกมันเป็นทั้งพาหนะแหล่งอาหารและวัตถุดิบสำหรับสิ่งทอนอกจากนี้กระจงยังมีบทบาทเชิงจิตวิญญาณและสัญลักษณ์โดยเฉพาะในพิธีกรรมโบราณในการนำทางวิญญาณของผู้ตายไปสู่โลกหลังความตายจากการศึกษาซากกระจงที่ฮวนชากิโตโกเพิร์ตพบว่ากระจงเหล่านี้มีอายุน้อยกว่า1ปีส่วนใหญ่อายุระหว่าง 6-9 เดือนซึ่งสอดคล้องกับอายุของเด็กที่ถูกสังเวยอาหารในกระเพาะอาหารของพวกมันนั้นเผยให้เห็นแป้งจากข้าวโพดมันสำปะหลังและพริกซึ่งเป็นอาหารมื้อสุดท้ายที่ผิดปกติมากสำหรับสัตว์เหล่านี้บ่งชี้ว่าพวกมันได้รับการดูแลเป็นพิเศษก่อนออกเดินทางสู่โลกหลังความตาย 6. เอลนิโญความเชื่อมโยงระหว่างภัยพิบัติกับการบูชายันขณะที่การขุดค้นดำเนินต่อไปกาเบรียลจอห์นและนิโคลัสค้นพบร่องรอยฝีเท้าจำนวนมากในพื้นที่ซึ่งร่องรอยเหล่านี้จมลึกลงในดินซึ่งเป็นไปได้เฉพาะเมื่อพื้นดินเป็นโคลนรอยเท้าเหล่านี้บ่งบอกช่วงเวลาที่ฝนตกหนักมีน้ำท่วมและมีโคลนมากมายซึ่งต้องเป็นฝนตกครั้งใหญ่ฝนตกหนักนี้เป็นผลมาจากปรากฏการณ์เอลนิโญเป็นวัฏจักรซึ่งเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศและมหาสมุทรในวงกว้างบางครั้งปรากฏการณ์นี้มีขนาดใหญ่เกินกว่าจะรับมือได้จนได้ชื่อว่าเมกะเอลนิโญนักวิทยาศาสตร์เชื่ออย่างยิ่งว่าภัยพิบัติในลักษณะเดียวกันนี้อาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดความตื่นตระหนกในอาณาจักรจิมูในศตวรรษที่ 15 และเมื่อการขุดค้นเพิ่มเติมที่ปัมปาลาครุสดำเนินต่อไปพวกเขาก็ได้พบกับความจริงที่น่าตกใจว่าการบูชายันที่ฮวนชากิโตไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวผลการกำหนดอายุซากที่ขุดพบแสดงให้เห็นว่าการบูชายันเหล่านี้เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา400ปีเริ่มต้นนานก่อนเหตุการณ์ที่ฮวนชากิโตลาสยามัส
ซึ่งทำให้นักวรรณคดีต้องปรับความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับวัฒนธรรมจีมู 7. ความเชื่อของชาวจีมูแม้จะมีข้อมูลที่จำกัดเกี่ยวกับเทพเจ้าของชาวจีมูแต่บันทึกจากศตวรรษที่ 17 กล่าวถึงความสำคัญของเทพีแห่งดวงจันทร์ที่มีชื่อว่าซีซึ่งถือว่ามีความสำคัญมากกว่าดวงอาทิตย์เพราะดวงจันทร์สามารถมองเห็นได้ไม่เพียงในตอนกลางคืนแต่ในตอนกลางวันด้วยซีเกี่ยวข้องกับการเกษตรสตรีเงินและแน่นอนว่าเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับน้ำขึ้นน้ำลงและทะเลความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างชาวจีมูกับมหาสมุทรเห็นได้ชัดเจนในศิลปะของพวกเขาภาพนูนต่ำบนพระราชวังในเมืองจานจานเต็มไปด้วยรูปปลาคลื่นนกทะเลและแหจับปลาสถานที่ตั้งของการบูชายันที่อยู่ใกล้กับมหาสมุทรแปซิฟิกจึงอาจมีความหมายเชิงสัญลักษณ์การเลือกเด็กเป็นเครื่องบูชายันก็มีนัยสำคัญเช่นกันนักวรรณคดีสันนิษฐานว่าชาวจีมูถวายสิ่งที่พวกเขาถือว่าสำคัญที่สุดศักดิ์สิทธิ์ที่สุดและสูงส่งที่สุดข้อเท็จจริงง่ายๆที่ว่าพวกเขาเลือกที่จะสังเวยเด็กบ่งชี้อย่างชัดเจนว่าสังคมจีมูพิจารณาว่าพวกเขามีคุณค่าแค่ไหนความซับซ้อนของพิธีกรรมความหลากหลายของถิ่นกำเนิดของเด็กและการจัดการในวงกว้างล้วนบ่งชี้ว่าคำสั่งนี้มาจากระดับอำนาจสูงสุดอำนาจที่เข้มแข็งและเผด็จการสามารถจัดงานเช่นนี้ได้และบังคับให้ผู้อยู่ใต้ปกครองทั้งหมดยอมทำตามแม้แต่ในถิ่นที่ห่างไกลที่สุดของอาณาจักรแม้เวลาจะผ่านไปนับพันปีแล้วความพยายามของมนุษย์ในการควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้จนถึงกับต้องเสียสละสิ่งที่มีค่าที่สุดเพื่อความอยู่รอดของส่วนรวมสื่อให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติว่ายังคงเต็มไปด้วยการดิ้นรนเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอันเป็นสิ่งที่แม้แต่ในปัจจุบันนั้นมนุษย์ก็ยังต้องคงเผชิญกับคำถามเดิมๆแม้จะไม่มีพิธีบูชายันแต่เราทั้งหมดต่างก็ทราบกันดีครับว่ามีผู้อยู่รอดและผู้เสียสละเช่นกันแม้จะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม